นี่คือบัตรกรีหัวแล้งแบบมาตรฐานที่ใครๆหลายคนนิยมใช้กันเวลาทำงานอิเล็กทรอนิกส์ราคาประหยัดเหมาะกับมือใหม่ตัวด้ามทำจากพลาสติกแข็งน้ำหนักเบาจับถนัดมือจุดเด่นคือพกพาง่ายสะดวกแค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้ส่วนแกนโลหะมีรูระบายอากาศช่วยให้ความร้อนกระจายได้ดีปลายหัวแล้งเป็นปลายแหลมเหมาะกับงานบัตรกรีทั่วไปเช่นสายไฟและงานบอร์ดขนาดเล็กกำลังวัตต์อยู่ที่60วัตต์ร้อนเร็วในไม่ถึงนาทีเหมาะกับงาน DIY ทั่วไปข้อดีคือทนใช้งานง่ายไม่แพงอะไหล่ปลายหัวแล้งสามารถหาซื้อได้ง่ายข้อควรระวังคือไม่มีตัวปรับอุณหภูมิถ้าปล่อยให้ร้อนนานๆอาจจะทำให้บอร์ดไหม้ได้เพื่อความปลอดภัยเมื่อใช้งานเสร็จก็ควรจะถอดปลั๊กออกทันทีเพื่อยืดอายุการใช้งานของบัตรกรีให้นานยิ่งขึ้นโดยรวมแล้วถ้าคุณกำลังมองหาหัวแล้งราคาถูกสุดคุ้มใช้งานง่ายเหมาะกับงานซ่อมเล็กๆน้อยๆหรืองาน DIY ทั่วไปตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าและเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ